ข้าวมันไก่วันนี้มาพบกับช่องนี้แอนโต้นะคะชาแนลวันนี้จะมาASMRงงหน่อยASMRไม่มีเสียงน้ำจัดมากแล้วมันกล้องมันเป็นคุณส่งตามอย่าบังพัดลมส่งตามนี่มานี่มาเนี่ยมานี่ค่ะนี่หมาช่างกันค่ะไม่ถึงปีนะคะตัวโคตรใหญ่เลยค่ะยิ้มใส่กล้องไหนยิ้มดูอุ้ยมันไม่เห็นดอกได้กัดมันลอยมากัดทีนี้ฮอนบอมาใส่นะเอาบอกจะกล่องนะกล่องนะคำสุดท้ายไม่ไหวแล้ว
No and me โน้แอน